yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise to the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. วันนี้เรามีฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่2นะคะก็ตอนนี้ก็จะสายแล้ว เราลองพ่ออาบน้ำกินข้าวไปด้วยก็คือข้าวสาหร่ายญี่ปุ่นไส้ยำสาหร่ายตอนนี้แบบแกะไม่เป็นสาหร่ายมันเหนียวมากเลยอ่ะขัดไปไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ต้องยืนทักกันนะคะไม่ต้องทักทายกันแต่รูปเดินค่ะเข็มแรกมีอะไรผิดปกติไหมคะแค่ปวดแขนนี่นะคะหนูพิงเก้าอี้เลยลูกจ้าวันนี้ยังเป็นไฟเซอร์ตัวเดิมนะคะเรียบร้อยจ้าออกกำลังกาย1 อาทิตย์นะคะมาอัปเดตอาการหลังฉีดนะคะตอนที่หมอฉีดเรารู้สึกแบบไม่เจ็บเลยนะคะแค่รู้สึกแบบเจ็บนิดๆตอนที่หมอฉีดแบบเข็มแทงลงไปก็แค่รู้สึกแค่นั้นเลยค่ะ1 ชั่วโมงถัดมาก็ไม่ได้มีอาการเลยนะคะก็แค่แบบหนักแขนนุ่งหน่วงแขนเฉยๆไม่ได้เจ็บอะไรมากเท่าแบบเข็มแรกคือเข็มแรกเราฉีดไปปุ๊บเราปวดแขนเลยนะคือเข็มที่2มาคือไม่ได้เป็นอะไรมากเลยวันนี้นะคะเราก็จะไปสวนสัตว์กันใช่แล้วอันนี้ก็คือลุกไปสวนสัตว์ เอาลงนะมัดจำได้ป่ะมัดจำ200ป่ะLet's go Let's go แม่
น้องหาวนอนเหรอมันร้องทำไมอ่ะอุ้ยน้องแลบลิ้นน่ารัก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 นี่ก็คือจระเข้นะคะ คือตุ๊กแกตัวใหญ่ใช่ไหมน้องคือตุ๊กแกตัวใหญ่น้องคือตุ๊กแกตัวใหญ่น้องแมวดำเห็นไหมเนี่ยนั่นเสือดาวตรงนั้นน่ะเห็นแล้วมีเสือดาวอยู่2 ตัวข้างล่างมองไม่เห็นตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังจะไปดูงูใช่หรือเปล่าเต่าย่ายังติดปากน้องอยู่เลยติดปากติดไก่กำลังจะไปดูนกกันหันหลังให้1สวยมากน้องนิ่งมากเลยบ๊ายบายอันยองมี
มีรถไล่ตามแล้วครับมีรถไล่ตามเรา2 คันชนนี่คือไปเลยเฮ้ยมาลายยีรับอะไรมีอันนี้ด้วยอะไรอุ้ยใหญ่มากสูงมากอะไรลงทำไมเล่นกับเราน้องกินอะไรอ่ะกินเลยมันไม่อร่อยตอนนี้แบบจะอ้วกเลยค่ะเวียนหัวเฮ้ยดูน้องสะบัดปีกมันสะบัดหางยืนแถวตรงอะไรกันขนาดนี้อุ๊ยน่ารักจังแม่เสียงเป็นไรอะสวัสดีค่ะยิ้มหน่อยยิ้มยกมือขึ้นสวัสดีค่ะน้องบอกว่าอะไรของมนุษย์มาแล้วไปแล้วเกลียดการทำเอฟเฟกต์บ๊ายบายไปแล้วนะอันยองเดี๋ยวทำหน้าเหมือนกันด้วยนะดูดิมันตกหนักมากมาพอดีมากินข้าวที่เซ็นทรัลนะคะฝนตกแม่ไปนู่นแล้วทำไมไม่เห็นตาเราเลยจุ่มวาซาบิเลย